ว่าอาตมาเนี่ยถ้าพูดถึงในแง่วันรวมโลกในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยอาตมานึกถึงกลอนบทหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นตัวที่ช่วยให้ญาติโยมเนี่ยได้เอาไปเช็คได้นะครับกลอนบทนั้นเนี่ยเป็นกลอนที่พูดถึงกาลามาสูตร 1. ฟังมาอย่าเพิ่งเชื่อ 2. ทำกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อไม่ได้ 3. ตื่นข่าวเล่ามาอย่าเชื่อไป 4. อย่าไว้ใจแม้แต่ตำรา 5. อย่าเชื่อเพราะเดาเองเล่น 6. เพราะกะเกณฑ์คาดคะเนไว้ล่วงหน้า 7. เพราะนึกตึกตรองและตรวจตรา 8. เพราะว่าต้องตามธรรมเนียมตน 9. อย่าเชื่อเพียงเพราะเพื่อควรเชื่อเขา 10. ครูเราแท้ๆมาแต่ต้น ก็ใช้จักเชื่อได้น้ำใจคนจงเชื่อผลเชื่อเหตุสังเกตเถิดอันนี้มาจากคำสอนในพุทธศาสนาที่เรียกว่าการละมาสูตรซึ่งตะวันตกประทับใจมากแต่ว่าบทนี้ประพันธ์โดยท่านอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์อาตมาเชื่อว่าจริงๆในจิตวิญญาณของทุกๆศาสนามีเรื่องของสัจจะมีเรื่องของความจริงมีเรื่องของการตรวจสอบมีเรื่องของ critical thinking อยู่แล้วแต่ว่าในมุมของพระก็อยากจะชวนว่าในพุทธศาสนาในไทยเราเองเรามีคำพูดฟังหูไว้หูพกหินในอกอย่าพกนุ่นหมายความว่าให้ใจหนักแน่นฟังอะไรก็อย่าเพิ่งเชื่อไม่ใช่แบบเบาๆฟังอะไรแล้วก็เชื่อคล้อยตามไปแต่ว่าวันนี้ขออภัยค่านิยมต่างๆที่มีอยู่ในศาสนามันอาจจะได้มันโดนละเลยไปเยอะเอาเข้าจริงสมัยก่อนเนี่ยจะบอกว่า fact checking space เนี่ยคือวัดนะครับพอญาติโยมได้ฟังข่าวบ้านโน้นบ้านนี้มาแล้วถามว่ามาเช็คกันที่ไหนก็มาเช็คกันที่วัดนี่แหละบางทีก็เช็คกันหลวงพ่อเจ้าวาดบางทีก็เช็คกันเองแต่ด้านหนึ่งบางทีตัววัดเองก็เลยเป็นแหล่งปล่อยข่าวลือข่าวลวงด้วยเหมือนกันอันที่จริงสิ่งเหล่านี้มันมาด้วยกันชั้นมุมที่อาตมาอยากจะชวนก็คือถ้าพูดแบบลึกซึ้งก็ต้องบอกว่าในส่วนของพุทธศาสนาเองความจริงเนื่องจากชื่อภาษาอังกฤษใช้คำว่าวันนี้หัวข้อที่ให้อาตมาปิดคือ from truth seeking to peace buildingฉะนั้นอาตมาชวนมองมุมลึกซึ้งว่าในพุทธศาสนาถ้าเกิดพระเจ้าสุโธทนะพระราชบิดาปกปิดความจริงกับพระสิทธัตถะสำเร็จว่าโลกนี้มีแต่คนหนุ่มสาวทั้งนั้นแต่สุดท้ายความจริงนั้นก็ปกปิดไม่ได้เพราะตัวพระบิดาเองก็สารภาพขึ้นเหมือนกันและสุดท้ายก็ได้ออกไปเห็นความจริงเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายจึงนำไปสู่ truth seeking ทำยังไงจะพ้นจากวงจรนี้ไปได้อีกด้านหนึ่งลึกซึ้งไปกว่านั้นคือมุมพุทธศาสนาไม่ได้มองแค่ปัจเจกพระเจ้าประกาศพระศาสนาชวนคนค้นหาความจริงแต่ชวนให้คนในสังคมทั้งหมดสร้างโครงสร้างที่เอื้อต่อการเข้าถึงความจริงของแต่ละคนด้วยไม่ใช่เฉพาะใส่แต่ปัจเจกนะครับคือบางคนจะเข้าใจว่าพุทธศาสนาสนใจเรื่องเฉพาะ individual ปัจเจกแต่พระเจ้าเวลาไปโปรดใครก่อนโปรดอินฟลูเอนเซอร์ทางสติปัญญาชรินทร์สามพี่น้องเสร็จแล้วไปโปรด political leader พระราชาเสร็จแล้วไปโปรดกลุ่มทรัพยากรเศรษฐีเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้เกิดกระจายทรัพยากรเกิดการปกครองที่มั่นคงแล้วสุดท้ายคนแต่ละคนสามารถใช้ศักยภาพตัวเองในการเข้าถึงทั้ง truth และก็ peace ทั้ง inner ได้แล้วก็ช่วยกันเมื่อมีสุขเฉพาะตัวเองแล้วก็ไปช่วยกันสร้างโครงสร้างแห่งความสุขได้ด้วยที่วันนี้อาตมาเล่าถึงเรื่องนี้เพราะกำลังจะบอกว่าในไทยกระแสเรื่อง fact checking เรื่องสุขภาพได้รับความสนใจเยอะเพราะคนเห็นว่าเป็นความตายของตัวเองแต่อย่างที่เชิงการเมืองเชิงศาสนาคนสนใจน้อยเพราะอะไรคนไทยมองไม่เห็นและไม่มีบทเรียนว่าประเทศบางประเทศเนี่ยแตกสลายเพราะการสร้างความเกลียดชังที่เกิดจากข่าวลวงแล้วสุดท้ายราคาของความสันติของสังคมความสงบของสังคมมันมากกว่าของชีวิตของแต่ละคนด้วยซ้ำฉันถ้าเกิดทุกครั้งที่คนแชร์อินโฟเมชันที่มันไม่ถูกต้องไม่ว่าเป็นมิสหรือดิสอินโฟเมชันก็ตามถ้าเขาไม่เห็นว่าเขากำลังเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความแตกแยกของคนและเหตุการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ระหว่างศาสนาไม่ได้อยู่ดีเกิดมันเกิดก็เพราะการปล่อยปละละเลยเรื่อง misinformation disinformation สุดท้ายนำไปสู่การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นเลยไม่ว่าในประเทศไหนในโลกนี้